คิดถึงกับข้าวฝีมือยายคิดถึงเรื่องเล่าตลกของตาและคิดถึงกลิ่นโคลนสาบควายกันไหมครับมาร่วมย้อนเวลาหาความสุขในวัยเด็กไปกับเรื่องราวของหลานชายนายอินคำนิทานที่จะทำให้คุณยิ้มทั้งน้ำตาและรักครูใหญ่แห่งท้องทุ่งคนนี้หมดหัวใจท่ามกลางบรรยากาศอันเงียบกริบของห้องประชุมระดับผู้บริหารที่เย็นเฉียบด้วยเครื่องปรับอากาศบนตึกสูงเสียดฟ้าใจกลางมหานครเสียงไมโครโฟนดังขึ้นทำลายความเงียบท่านประธานครับอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้ท่านบริหารงานเก่งขนาดนี้ท่านจบ MBA จากสถาบันระดับโลกที่ไหนมาครับคำถามนั้นทำให้เจ้าสัวกล้าชายวัยกลางคนผู้มีบุคลิกภูมิฐาน MBA เหรอครับเชื่อไหมครับว่ามหาวิทยาลัยของผมไม่ได้มีแอร์เย็นฉ่ำแบบนี้หรอกครับแต่มันคือทุ่งนาแดดเปรี้ยงนี่แหละครับปริญญาใบแรกของผมคือวิชาเลี้ยงวัวภาพความทรงจำตัดขวับย้อนเวลากลับไปสู่อดีตเมื่อหลาย10 ปีก่อนณหมู่บ้านเล็กๆในชนบทเด็กชายกล้าเด็กบ้านนอกตัวผอมแห้งหัวโตแว่นหนาเตอะที่พ่อแม่ต้องทิ้งไว้ให้ตากับยายเลี้ยงเพราะต้องไปทำงานหาเงินในเมืองใหญ่สำหรับเด็กประถมคนอื่นเย็นวันศุกร์คือสวรรค์แห่งการพักที่จะได้นอนดูการ์ตูนตื่นสายโด่งแต่สำหรับเด็กชายกล้าเย็นวันศุกร์คือสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดงเขานั่งหน้ามุ้ยถอนหายใจเฮือกใหญ่เพราะมันหมายความว่าเช้าวันพรุ่งนี้เขาจะต้องเข้าสู่ภารกิจค่ายทหารเกณฑ์ฉบับตาอินคำที่ต้องไปกินนอนกลางทุ่งนานั่นเองเช้าตรู่วันเสาร์ที่แสนวุ่นวายเริ่มขึ้นตั้งแต่ไก่ยังไม่ทันโหเสียงยายบัวง่วนอยู่กับการจัดปิ่นโตวิเศษอยู่ในครัวกลิ่นน้ำพริกหนุ่มตำสดใหม่กับหมูทอดกระเทียมหอมทะลุฝาปิ่นโตออกมาเตะจมูกชวนให้น้ำลายสอตั้งแต่ยังไม่ออกจากบ้านนี่คือเสบียงชั้นเลิศที่ยายตั้งใจทำไว้ให้หลานชายสุดที่รักส่วนเด็กชายกล้านั้นหรือแทนที่จะเตรียมของเล่นหรือขนมเหมือนเด็กทั่วไปเขาเดินแบกเป้ใบยักษ์ที่อัดแน่นไปด้วยหนังสือเรียนสมุดการบ้านพจนานุกรมและเครื่องเขียนครบชุดหลังตุงเสียจนนึกว่าจะไปกู้ชาติไม่ใช่ไปเลี้ยงวัวเฮ้ยเร็วเข้าไอ้ทิศมัวแต่โอ้อยู่นั่นแหละเสียงตะโกนแต่แฝงความขี้เล่นของตาอินคำชายชราผิวเกรียมแดดผมขาวโพลนดังลั่นมาจากคอกวัวพร้อมกับเสียงเปิดคอกไม้ไผ่ดังเอี๊ยะฝูงวัวนับ10 ชีวิตกรูกันออกมาจากคอกฝุ่นตลบอบอวนไปทั่วบริเวณวัวจ่าฝูงจอมแสบอย่างเจ้าด่างส่งเสียงร้องมอเป็นสัญญาณว่าขบวนคาราวานคนกับวัวพร้อมออกเดินทางแล้วกล้ารีบวิ่งกระหืดกระหอบตามหลังตาไปติดอย่างทุลักทุเลการเดินทางช่วงแรกดูเหมือนจะเป็นไปอย่างราบรื่นสองตาหลานเดินตามก้นวัวไปตามถนนลูกรังเล็กๆที่เชื่อมหมู่บ้านกับทุ่งนาบรรยากาศยามเช้าช่างสดชื่นลมเย็นพัดผ่านใบหน้าแต่นั่นเป็นเพียงความสงบก่อนพายุจะเข้าเสียงกีบเท้าสัตว์กระกบกับพื้นถนนลาดยางผสานไปกับเสียงหายใจหอบแหกๆของเด็กชายกล้าภารกิจเดินทัพพาฝูงวัวไปหากินเริ่มต้นขึ้นด้วยความรู้สึกที่เหมือนตกนรกทั้งเป็นสำหรับเด็กขี้อายอย่างเขาการต้องมาเดินถือไม้เรียวไล่ต้อนวัวดมกลิ่นขี้วัวที่เพิ่งถ่ายสดร้อนมันช่างเป็นภาพลักษณ์ที่ขัดแย้งกับมาดนักวิชาการตัวน้อยที่เขาพยายามสร้างเหลือเกินกล้าเดินก้มหน้างุดพยายามทำตัวให้รีบที่สุดเท่าที่จะทำได้ราวกับภาวนาให้ตัวเองกลายเป็นวิญญาณที่ไม่มีใครมองเห็นเขาระแวงไปหมดว่าจะมีเพื่อนที่โรงเรียนนั่งรถผ่านมาเห็นและแล้วสิ่งที่กลัวที่สุดก็มาถึงเมื่อเสียงเครื่องยนต์รถกระบะดังกระหึ่มใกล้เข้ามาจากด้านหลังสัญชาตญาณความอายของกล้าทำงานไวยิ่งกว่าระบบเบรก ABS ทันทีที่หางตาเหลือบเห็นงารถพรึบร่างผอมๆของเด็กชายก็กระโจนพุ่งเหลาลงไปในพงหญ้าข้างทางอย่างรวดเร็วปานนินจาเขาหมอบราบไปกับพื้นดินใบหน้าแนบไปกับกอหญ้าคันยิบหัวใจเต้นระรัวราวกับกลองเพลงทั้งที่คนขับรถคันนั้น
อาจจะเป็นแค่คนแปลกหน้าที่ขับผ่านไปเฉยๆโดยไม่ได้สนใจเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเลยด้วยซ้ำแต่ในหัวของกล้าตอนนั้นคิดไปเองว่าคนทั้งโลกกำลังจ้องจับผิดเขาอยู่เฮ้ยไอ้กล้าเอ็งไปมุดหาเขียดอะไรเสียงตาอินคำตะโกนดังลั่นทุ่งแข่งกับเสียงรถที่วิ่งผ่านไปตาแก่หัวเราะชอบใจจนตัวงอเมื่อเห็นหลานชายทำท่าทางลับๆล่อๆเหมือนสายรับในหนังแทนที่จะช่วยปกปิดตัวตนตาตัวดีกลับยิ่งตะโกนเรียกชื่อกล้ากล้าย้ำๆราวกับจะประกาศให้โลกรู้ว่าไอเด็กที่นอนพุงติดดินอยู่นั่นน่ะชื่ออะไรกล้าได้แต่กัดฟันกรอดด้วยความอับอายรอจนเสียงรถเงียบหายไปไกลลิฟต์ถึงค่อยๆโผล่หัวฟูๆที่เต็มไปด้วยดอกหญ้าและเม็ดกระสุนพระอินทร์ขึ้นมาจากข้างทางหน้ามุ้ยบอกบุญไม่รับพลางปัดฝุ่นตามตัวอย่างหัวเสียเมื่อผ่านพ้นโซนอันตรายบนถนนลาดยางมาได้ขบวนคาราวานก็เลี้ยวเข้าสู่เขตป่าโปร่งบรรยากาศเริ่มเปลี่ยนเป็นความร่มรื่นของแมกไม้เสียงนกเสียงกาเข้ามาแทนที่เสียงรถยนต์ความสงบเริ่มกลับคืนมาสู่จิตใจดวงน้อยๆของกล้าอีกครั้งแต่ทว่าความวุ่นวายระลอกใหม่ก็ก่อตัวขึ้นเมื่อเจ้าด่างวัวจ่าฝูงจอมอินดี้เริ่มเกิดอาการติสแตกไม่ยอมเดินตามเส้นทางดีๆแต่มันกลับพยายามจะแวะเล็มหญ้าทุกกอที่ขวางหน้าแถมยังทำท่าจะเดินแยกวงพาพักพวกเข้าป่ารกทึบทำให้กล้าต้องวิ่งวุ่นคอยเอาไม้เคาะขู่ต้อนหน้าต้อนหลังไม่ได้หยุดเหงื่อไหลคลายย้อยจนเสื้อนักเรียนเก่าๆที่ใส่อยู่เปียกชุ่มในที่สุดทั้งคนและวัวก็ลากสังขารมาถึงเถียงนาหรือกระท่อมไม้ไผ่ยกพื้นสูงที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางทุ่งจนได้กล้ารีบวางเป้ใบยักษ์ลงบนแคร่ไม้ไผ่อย่างหมดแรงเขาหมายมั่นปั้นมือว่าจะได้นอนเหยียดแขนขาตากลมแล้วหยิบหนังสือการ์ตูนความรู้เล่มโปรดขึ้นมาอ่านให้ชื่นใจสมกับที่แบกมาหนักอึ้งแต่ทว่าทันทีที่ก้นยังไม่ทันแตะพื้นตาอินคำก็เดินเข้ามาหาด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์พร้อมกับยื่นวัตถุ2 อย่างมาตรงหน้าไม่ใช่น้ำหวานแต่มันคือสิ่งที่จะเปลี่ยนวันหยุดอันแสนสงบของเขาให้กลายเป็นวันแห่งการเรียนรู้ที่ไม่มีวันลืมสิ่งที่ตาอินคำยื่นใส่มือหลานรักไม่ใช่เครื่องเล่นเกมกดรุ่นใหม่ล่าสุดไม่ใช่โทรศัพท์มือถือจอสัมผัสราคาแพงระยับแต่มันคือมีดสนิมขระกับเศษไม้สักและก้านกล้วยกองโตที่ตัดทิ้งไว้ข้างเถียงนากล้าทำหน้าเหวอรับประทานพลางคิดในใจว่านี่ตาจะให้ผมไปรบกับใครครับเนี่ยแต่ตาอินคำกลับยักคิ้วลิ้วตาแล้วบอกว่าอยากเล่นของเล่นใช่ไหมงั้นก็สร้างมันขึ้นมาเองสิไอ้ทิศของดีมีเงินก็ซื้อไม่ได้นะเว้ยว่าแล้วตาก็โชว์สกิลนายช่างใหญ่ลงมือถากไม้ฉับๆอย่างชำนาญเพียงชั่วอึดใจก้านกล้วยธรรมดาก็กลายเป็นปืนกลก้านกล้วยที่ยิงรัวได้มันสะใจเสียงดังป๊าบป๊าบโดยไม่ต้องเปลืองถ่านสักก้อนส่วนเศษไม้ไร้ค่าก็กลายร่างเป็นรถแข่ง F1 ที่มีคันเดียวในโลกวิ่งฉิวบนพื้นดินทรายด้วยแรงเข็นของเด็กชายความสนุกที่แท้จริงเริ่มระเบิดขึ้นกล้าลืมความเหนื่อยลืมความอายไปจนหมดสิ้นเขาค้นพบว่าการได้นั่งเหลาไม้การได้ประกอบร่างของเล่นด้วยมือตัวเองมันช่างน่าภูมิใจกว่าการกดปุ่มบนหน้าจอเป็นไหนๆพอเหงื่อเริ่มออกจนท่วมตัวตาก็พาวิ่งกระโจนลงลำธารใสไหลเย็นที่อยู่ท้ายทุ่งเสียงน้ำแตกกระจายดังตู้มความเย็นฉ่ำของน้ำธรรมชาติที่ไม่มีคลอรีนกัดตามันสดชื่นยิ่งกว่าสระว่ายน้ำหรูในโรงแรมเสียอีกกล้าดำผุดดำว่ายแข่งกับฝูงปลาสิวปลาสร้อยอย่างสนุกสนานธรรมชาติกลายเป็นสวนสนุกขนาดยักษ์ที่เล่นได้ฟรีตลอดชีพยังไม่หมดแค่นั้นตาอินคำยังเปิดคลาสเรียนวิชาทุ่งนาศึกษา101สอนให้กล้าสังเกตธรรมชาติรอบตัวดูทิศทางลมนะไอ้กล้า
ถ้าลมพัดใบไผ่ลู่ไปทางนู้นแสดงว่าปลาใหญ่จะขึ้นมากินแมลงทางนี้แต่ที่พีคที่สุดจนกล้าแทบจะอ้วกแตกคือวิชาดูขี้วัวตาเอาไม้เขี่ยกองขี้วัวสดๆที่ยังอุ่นๆแล้ววิเคราะห์ราวกับเป็นหมอดูห่วงจุ้ยดูสีดูเนื้อขี้มันถ้าเหลวแบบนี้แสดงว่าเจ้าด่างมันแอบไปกินยอดหญ้าอ่อนมากไปท้องไส้ปั่นป่วนแน่ๆกล้าทำหน้าหยีบีบจมูกแต่ก็อดทึ่งไม่ได้ว่าแค่ขี้วัวกองเดียวตาก็อ่านขาดไปถึงสุขภาพของสัตว์เลี้ยงได้ขนาดนี้แม้จะไม่ได้นั่งดูการ์ตูนเรื่องโปรดหน้าทีวีเหมือนเพื่อนคนอื่นแต่ลึกๆในใจของเด็กชายแว่นหนาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเท่ชะมัดเขาว่ายน้ำคลองเป็นเขาทำปืนก้านกล้วยเป็นและเขาดูขี้วัวเป็นความรู้สึกภาคภูมิใจเล็กๆเริ่มก่อตัวขึ้นในหัวใจแต่แล้วเสียงดนตรีบรรเลงแห่งความหิวโหยก็ดังขึ้นท้องไส้เริ่มประท้วงเรียกร้องหาเชื้อเพลิงสายตาของกล้าเหลือบไปเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วางสงบนิ่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของวันกำลังจะมาถึงแล้วภายใต้ฝาปิ่นโตเถาเก่านั้นจะมีความลับแห่งความอร่อยอะไรซ่อนอยู่กันนะวินาทีที่นิ้วมือป้อมๆของกล้าบรรจงปลดล็อกเถาปิ่นโตเคลือบสีเหลืองใบเก่าเสียงคลิกเบาๆกลับดังก้องกังวานราวกับเสียงระฆังเปิดงานเฉลิมฉลองทันทีที่ฝาถูกเปิดออกกลิ่นหอมหวนรันจวนใจของน้ำพริกหนุ่มตำสดใหม่สีเขียวนวลผสานกับกลิ่นเครื่องเทศเข้มข้นจากแกงฮังเลเนื้อหมู3 ชั้นเปื่อยนุ่มที่เคี่ยวจนเข้าเนื้อก็พวยพุ่งตลบอบอวนไปไกลถึง3 ทุ่ง 7 ทุ่งเล่นเอาเจ้าด่างที่เล็มหญ้าอยู่ไกลๆยังต้องชะเง้อคอมองยิ่งเมื่อได้เห็นแคบหมูไร้มันสีเหลืองทองกรอบวางเรียงรายอยู่ชั้นบนสุดน้ำลายในปากของเด็กชายก็แตกฟองสอขึ้นมาทันทีรสชาติอาหารฝีมือยายบัวนั้นอร่อยเหาะจนกล้าตักข้าวเข้าปากเคี้ยวตุยๆลืมความเหนื่อยล้าจากการวิ่งไล่วัวและความอายเมื่อเช้าไปจนหมดสิ้นช่วงเวลาอาหารบนแคร่ไม้ไผ่ใต้ร่มไม้ใหญ่กลายเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขที่หาไม่ได้ในภัตตาคารหรูตาอินคำปั้นข้าวเหนียวจิ้มน้ำพริกตุ้ยใส่ปากพลางขุดคุยตำนานวีรกรรมสมัยหนุ่มๆมาเล่าให้หลานฟังอย่างออกรสเอ็งรู้ไหมไอ้กล้าสมัยหนุ่มๆตาหล่อกว่าดาราเกาหลีอีกนะเว้ยแกเล่าไปหัวเราะไปพร้อมกับสอดแทรกวิชาภาษาถิ่นวรรณคำไหนลองพูดสิลำแต้กล้าพูดตามทั้งที่ข้าวยังเต็มปากเรียกเสียงหัวเราะดังลั่นทุ่งเป็นมื้ออาหารที่อิ่มทั้งท้องและอิ่มทั้งใจเมื่อหนังท้องตึงหนังตาก็ชักจะหย่อนแต่ไม่ใช่สำหรับว่าที่เจ้าสัวยังกล้าหลังจากอิ่มหนำสำราญเปลี่ยนเถียงนาให้กลายเป็นห้องสมุดกลางแจ้งที่ดีที่สุดในโลกกล้าหยิบหนังสือเรียนและการบ้านออกมาวางกลางลมทุ่งพัดโชยเย็นสบายยิ่งกว่าแอร์คอนดิชันเสียงใบไม้ไหวเสียดสีกันเบาๆและเสียงวัวเคี้ยวเอื้องจุ๊บจุ๊บกลายเป็นไวท์นอยซ์ชั้นดีที่ช่วยสร้างสมาธิอย่างน่าประหลาดกล้าจดจ่ออยู่กับตัวหนังสือตรงหน้าหัวสมองแล่นปรูดปราดแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในห้องเรียนสี่เหลี่ยมแคบๆตาอินคำเอนหลังพิงเสาเถียงนามองดูหลานรักนั่งทำการบ้านด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความภูมิใจและความเอ็นดูแกหยิบขลุ่ยไม้ไผ่คู่ใจขึ้นมาเป่าคลอเบาๆเป็นท่วงทำนองเพลงลูกทุ่งหวานซึ้งที่คุ้นหูเสียงขลุ่ยพลิ้วไหวไปตามสายลมกล่อมเกลาจิตใจให้สงบและลึกซึ้งมันเป็นภาพที่งดงามราวกับภาพวาดเด็กน้อยใฝ่เรียนชายชรานักดนตรีและทุ่งนาที่กว้างใหญ่ไพศาลแต่ทว่าช่วงเวลาแห่งความสุขมักผ่านไปไวเสมอแสงสีทองอบอุ่นเริ่มจางหายไปเปลี่ยนท้องฟ้าให้กลายเป็นสีม่วงเข้มปนเทาบรรยากาศทุ่งนาที่เคยสดใสเริ่มเปลี่ยนเป็นความเงียบสงัดที่ชวนขนลุกเสียงจิ้งหรีดเรไรเริ่มกรีดปีกระงมความมืดค่อยๆคืบคลานเข้ามาปกคลุมเถียงนาทีละน้อย
และนั่นคือสัญญาณเตือนว่าภารกิจภาคค่ำสุดสยองที่กล้าอยากจะหนีไปให้ไกลที่สุดกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่กี่อึดใจนี้แล้วความมืดมิดเข้าปกคลุมท้องทุ่งอย่างสมบูรณ์แบบมีเพียงแสงไฟสีส้มสลัวจากตะเกียงน้ำมันเก่าคล่ำคลึที่ตาอินคำจุดขึ้นวูบวาบไหวไปตามแรงลมเสมือนสปอตไลท์เปิดเวทีการแสดงเดี่ยวไมโครโฟนรอบดึกตาอินคำผู้ซึ่งเมื่อตอนกลางวันยังเป็นเด็กเลี้ยงวัวจอมกวนบัดนี้ได้เปลี่ยนโหมดเข้าสู่ร่างทรงของมัคคนายกประจำหมู่บ้านเต็มตัวแกกระแอมไอเรียกเสียง2-3 ทีก่อนจะกวักมือเรียกหลานชายที่ตาเริ่มปลือให้มานั่งพนมมือตรงหน้ามานี่ไอทิศได้เวลาชำระล้างจิตใจแล้วบทสวดมนต์ของตาอินคำนั้นไม่ใช่แค่การไหว้พระอรหังสัมมาสั้นๆแล้วเข้านอนเหมือนบ้านอื่นแต่มันคือมหกรรมสวดมนต์มาราธอนเริ่มตั้งแต่บทบูชาพระรัตนตรัยบทสรรเสริญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พาหุงมหากายันคาถาชินบัญชรที่ว่ายาวแล้วตาก็ยังอุตส่าห์แถมบทเมตตาพรหมวิหารบทกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรบทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ไปจนถึงบทคาถากันผีและบทไล่ยุงที่แกน่าจะแต่งเองสดร้อนเสียงงึมงาของตาดังต่อเนื่องยาวนานราวกับจะสวดเผื่อคนทั้งตำบลหรือสวดตุนบุญกุศลไว้ใช้ข้ามภพข้ามชาติทางด้านเด็กชายกล้าศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนักศัตรูที่ชื่อว่าความง่วงเข้าโจมตีอย่างหนักหน่วงเปลือกตาของเขาหนักอึ้งราวกับมีลูกตุ้มเหล็กมาถ่วงไว้หัวเล็กๆเริ่มโงกเงกไปมาเหมือนตุ๊กตาล้มลุกจังหวะที่กำลังจะวูบหลับไปเฝ้าพระอินทร์นั่นเองเสียงปกจากไม้เรียวที่ตาใช้เคาะพื้นไม้ก็ดังขึ้นปลุกผวังค์เฮ้ยตื่นไอ้ทิศอย่าเพิ่งรีบไปเข้าเฝ้าพระอินทร์จิตยังไม่สงบอย่าเพิ่งรีบหลับตะดุ้งโหยงรีบยืดตัวตรงพนมมือปากขมุบขมิบท่องตามผิดถูกด้วยความทรมานสังขารสุดขีดจำไว้นะไอ้กล้าตาอินคำหยุดสวดชั่วครู่เพื่อสอนธรรมะไอ้การที่เองต้องมานั่งทนฟังตาบ่นงึมงำเป็นชั่วโมงเนี่ยมันคือการฝึกจิตให้นิ่งให้รู้จักความอดทนถ้าเองทนฟังเสียงคนแก่บ่นได้เองก็ทนเสียงด่าของคนทั้งโลกได้สมาธิมันไม่ได้เกิดตอนที่เงียบแต่มันเกิดตอนที่ใจเองสงบในความวุ่นวายต่างหากเด็กชายพยักหน้างึกงักไม่รู้ว่าเข้าใจลึกซึ้งหรือแค่สับประงกกันแน่ในที่สุดเสียงสวดมนต์บทสุดท้ายก็จบลงสาธุกล้าถอนหายใจเฮือกใหญ่ด้วยความโล่งอกคิดในใจว่าสวรรค์ทรงโปรดจะได้หล้มตัวลงนอนสุกผ้าห่มอุ่นๆเสียทีแต่ทว่าความคิดนั้นช่างตื้นเขินนักตาอินคำไม่ได้ปูที่นอนแต่กลับค่อยๆเอนตัวลงนอนคว่ำหน้ากับพื้นแคร่ไม้ไผ่แล้วเอามือตบที่แผ่นหลังตัวเองดังปุเป็นจังหวะที่กล้าคุ้นเคยดีแล้วหวาดกลัวที่สุดมันคือสัญญาณมรณะที่บ่งบอกว่าภารกิจค่ำคืนนี้ยังไม่จบสิ้นนรกขุมสุดท้ายเพิ่งจะเปิดประตูต้อนรับเขาต่างหากเมื่อสัญญาณปุ๊ดังขึ้นภารกิจหมอนวดเทวดาภาคบังคับก็เริ่มเปิดฉากเด็กชายกล้าจำต้องลุกจากที่นอนด้วยอาการงัวเงียแล้วค่อยๆก้าวเท้าเล็กๆขึ้นไปยืนทรงตัวบนแผ่นหลังกว้างที่เต็มไปด้วยร่องรอยเหี่ยวย่นตามกาลเวลาของตาอินคำความรู้สึกเหมือนกำลังเดินไต่ลวดอยู่บนสะพานมนุษย์ที่หายใจได้กล้าต้องเกรงเท้าประคองตัวไม่ให้ลื่นตกลงมาขณะที่ปากก็บ่นอุบอิบไม่หยุดหย่อนโธ่ตาสมัยนี้เขามีเก้าอี้นวดไฟฟ้ามีร้านสปาหรูๆเต็มเมืองทำไมตาไม่ไปใช้บริการมาใช้แรงงานเด็กผิดกฎหมายแบบนี้ได้ไงเนี่ยผมจะฟ้องกรมแรงงานนะตาอินคำหัวเราะในลำคอทั้งที่หน้ายังคว่ำอยู่กับหมอนขิดวะไอทิศนี่ร้านนวดมันจะไปรู้อะไรสู้ตีนหลานรักไม่ได้หรอกตีนเองนี่แหละคือยาระงับปวดชั้นดีระดับพรีเมียมหาซื้อไม่ได้ในเซเว่นนะเว้ยยังไม่ทันขาดค
ตาก็เริ่มบ่นสวนกลับบ้างเฮ้ยนั่นเอ็งนวดหรือเอ็งมาเดินจงกรมวะเบาหวิวเป็นนุ่นเชียวลงน้ำหนักหน่อยสิวะขยมลงไปแรงๆอีกอย่าให้เสียชื่อหลานตาอินคำกล้าถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนจะเริ่มทิ้งน้ำหนักตัวลงไปที่ส้นเท้าแรงจนหน้าตาเหยือเกอเพราะกลัวหลังตาจะหักเมื่อแรงกดเริ่มได้ที่ตาก็เริ่มเปิดตำนานทฤษฎีสมคบคิดบทใหม่ให้หลานฟังทันทีเอ็งจำพี่โตที่จบวิศวะได้ไหมหรือพี่หญิงที่เป็นหมออยู่นู่นน่ะข้าจะบอกความลับระดับสุดยอดให้พวกมันทุกคนล้วนผ่านหลักสูตรบาทาบำบัดบนหลังข้ามาแล้วทั้งนั้นที่พวกมันได้ดิบได้ดีเป็นเจ้าคนนายคนทุกวันนี้ก็เพราะฝึกฝนวิชาตีนหนักบนหลังข้านี่แหละเอ็งอยากเป็นเจ้าสัวไหมถ้าอยากรวยอยากเก่งก็เหยียบให้มันหนักเข้าไว้ตรกะประหลาดของตาทำเอากล้าสายหัวแต่ก็ยอมขย่มแรงขึ้นตามคำยุบรรยากาศในกระท่อมไม้ไผ่คละคลุ้งไปด้วยกลิ่นฉุนกึกของน้ำมันมวยที่ตาทาไว้แก้ปวดเมื่อยผสานไปกับเสียงดนตรีบรรเลงแห่งกระดูกสันหลังที่ดังกรอบแกรบฟังดูหน้าหวาดเสียวเหมือนโครงกระดูกจะหลุดเป็นชิ้นๆแต่กลับตามมาด้วยเสียงครางแห่งความสุขสมโอ้สบายตรงนั้นแหละไอ้ทิศภาพเด็กชายตัวน้อยกระโดดเหย่งบนหลังคนแก่ท่ามกลางแสงตะเกียงสลัวกลายเป็นความทรงจำที่ทั้งทุลักทุเลขบขันและแฝงไปด้วยความอบอุ่นผูกพันที่เงิน10,000 ล้านก็ซื้อไม่ได้กว่าปฏิบัติการนวดคลายเส้นจะจบลงเล่นเอากล้าเหงื่อท่วมตัวยิ่งกว่าตอนวิ่งไล่วัวเมื่อตอนกลางวันเสียอีกคืนนั้นทั้งสองตาหลานหลับสนิทเป็นตายท่ามกลางเสียงกล่อมของจิ้งหรีดเรไรแต่ทว่าความสงบสุขย่อมอยู่ได้ไม่นานเมื่อแสงแรกของวันรุ่งขึ้นสาดส่องเข้ามาตาอินคำตื่นขึ้นมาเดินตรวจตราความเรียบร้อยเหมือนทุกเช้าแต่เช้านี้มีบางอย่างผิดปกติเสียงอุทานด้วยความตกใจของตาดังลั่นทุ่งจนนกแตกตื่นเฮ้ยไอ้ด่างหายไปไหนวะประตูคอกไม้ไผ่เปิดอ้าซ่าและสมาชิกตัวป่วนที่สุดของฝูงได้อันตรธานหายไปอย่างไร้ร่องรอยเช้ามืดวันอาทิตย์ที่อากาศควรจะสดชื่นแจ่มใสกลับกลายเป็นเช้ามืดแห่งความวิปโยคสำหรับเด็กชายกล้าเมื่อความจริงกระแทกตาว่าเจ้าด่างวัวตัวโปรดของตาได้ระเหยหายไปจากคอกเหลือทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าและรอยขี้วัวแห้งกรังเด็กชายกล้ายืนตัวสั่นงันงกหน้าซีดเผือดเป็นไก่ต้มเปื่อยหัวใจหล่นวูบไปกองอยู่ที่ตาตุ่มในสมองจินตนาการภาพไม้เรียวลงทันที่จะต้องหวดลงก้นลายๆของเขาแน่ๆโทษฐานที่ดูแลรักษาที่มีค่าที่สุดของตาไม่ดีเขาเตรียมใจก้มหน้ารับชะตากรรมหลับตาปีรอฟังเสียงตวาดด่าทอที่จะต้องดังฟ้าผ่าลงมาแต่ผิดคาดผ่านไปหลายวินาทีกลับไม่มีเสียงด่าแม้แต่คำเดียวเมื่อกล้าลืมตาขึ้นก็พบว่าตาอินคำกลับไม่มีทีท่าเกรี้ยวกราดหรือตื่นตระหนกแม้แต่น้อยแกยืนเอามือไพลหลังนิ่งสงบดั่งขุนเขามองดูรอยเท้าหน้าคอกวัวด้วยสายตาคมกริบเลิกสั่นเป็นเจ้าเข้าได้แล้วไอ้ทิศวัวหายก็ต้องไปตามไม่ใช่ยืนร้องไห้แล้วมันจะเดินกลับมาเองมานี่มาดูนี่ตาอินคำกวักมือเรียกหลานให้ก้มลงดูพื้นดินเริ่มต้นวิชาสืบสวนสอบสวนฉบับทุ่งนาที่เข้มข้นยิ่งกว่าซีรีส์สืบสวนสอบสวน CSI แกชี้ให้ดูรอยเท้าที่ย่ำลงบนดินเปียกรอยกิ่งไม้ที่หักพับไปตามทิศทางที่วัวเดินผ่านและมูลวัวสดๆที่บอกระยะเวลาการหนีเห็นไหมรอยมันมุ่งหน้าไปทางลำธารน้ำลดแสดงว่ามันหิวน้ำไม่ได้โดนขโมยหรอกภารกิจกู้ภัยเจ้าด่างเริ่มต้นขึ้นสองตาหลานต้องบุกป่าฝ่าดงที่รกทึบกิ่งไม้เกี่ยวเสื้อผ้าจนขาดวิ่นหนามตำแขนขาจนแสบๆคันๆไปหมดยิ่งเดินลึกเข้าไปความท้อแท้ก็ยิ่งเกาะกินใจเด็กชายกล้าเขาเหนื่อยจนแทบขาดใจขาเริ่มก้าวไม่ออกน้ำตาเริ่มรื้นขึ้นมาคลอเบ้าตาผมไม่ไหวแล้วมันหายไปแล้วเรากลับเถอะกล้าเริ่มงอแงถอดใจแต่ตาอินคำหยุดเดินหันกลับมามองหลานแล้วพูดประโยคที่ดึงสติอย่างแรง
ไอ้กล้าฟังตานะ ของหายเดี๋ยวก็เจอ แต่ถ้าสติเองหายเมื่อไหร่เองจะหาอะไรในชีวิตไม่เจอเลย หายใจลึกๆแล้วเดินต่อคำพูดนั้นเหมือนน้ำเย็นสาดเข้าหน้ากล้ากัดฟันฮึดสู้กลืนน้ำตาลงคอแล้วก้าวเท้าตามตาต่อไปในที่สุดความพยายามก็สำฤทธิ์ผลเสียงร้องที่ฟังดูน่าสงสารดังแว่วมาจากริมตลิ่งเมื่อแหวกพงหญ้าออกไปภาพที่เห็นคือเจ้าด่างกำลังติดลมโคลนดูดอยู่ที่ริมลำธารยิ่งดิ้นก็ยิ่งจมลงไปเกือบครึ่งตัววินาทีนั้นไม่มีเวลาให้รีรอตาอิ่นคำกระโจนลงไปในโคลนตมทันทีตะโกนสั่งการไอ้กล้าลงมาช่วยกันดึงเชือกเร็วเข้ากล้าทิ้งความกลัวความสกปรกกระโดดตูมตามลงไปสองมือเล็กๆช่วยดึงเชือกคล้องคอวัวสุดแรงเกิดแข่งกับแรงดูดของโคลนตมฮึบฮึบเอ้าฮึบเสียงตาหลานประสานกันลั่นทุ่งทั้งคนทั้งวัวเละเทอะเปรอะเปื้อนไปด้วยโคลนสีดำเมี่ยมตั้งแต่หัวจรดเท้าสภาพดูไม่จืดราวกับเพิ่งผ่านสมรภูมิรบมาหมาดๆจนกระทั่งเฮือกสุดท้ายปุ้งเสียงโคลนคาเหยื่อออกมาในที่สุดเจ้าด่างก็หลุดพ้นจากลมโคลนตะเกียกตะกายขึ้นมานอนหอบแหกบนฝั่งหญ้าได้สำเร็จทั้งตาทั้งหลานและวัวต่างนอนแผ่ลากองรวมกันด้วยความหมดแรงสภาพมอมแมมจนจำเขาเดิมไม่ได้กล้าหอบหายใจถี่รัวแต่มันเป็นความเหนื่อยที่โล่งใจอย่างประหลาดเขาหันไปมองหน้าตาอิ่นคำที่ตอนนี้หน้าดำเป็นเป่าบุญจิ้นจังหวะนั้นเองตาอิ่นคำก็หันมามองหลานแล้วฉีกยิ้มกว้างจนเห็นฟันขาวตัดกับใบหน้าเปื้อนโคลนประโยคแรกที่ตาพูดออกมาหลังจากผ่านความเป็นความตายมาด้วยกันมันไม่ใช่คำชมแต่มันคือคำเฉลยของบทเรียนทั้งหมดที่ผ่านมาท่ามกลางความเลอะเทอะเปรอะเปื้อนที่ดูไม่ได้เรื่องตาอิ่นคำยกหลังมือขึ้นปาดโคลนออกจากแก้มแล้วเอ่ยประโยคที่ดังก้องอยู่ในใจของเด็กชายกล้ามาจนถึงทุกวันนี้เห็นไหมไอ้ทิศปัญหาทุกอย่างมันแก้ได้ถ้าเองมีความรู้ที่จะแกะรอยหาต้นตอถ้าเองมีความอดทนที่จะบุกป่าฝ่าดงหนามเพื่อตามหามันและรู้จักร่วมแรงร่วมใจช่วยกันดึงมันขึ้นมาจำไว้นะต่อให้ปัญหาหนักหนาเหมือนวัวติดลมแค่ไหนถ้าเองมี3 อย่างนี้เองก็ผ่านมันไปได้ทุกเรื่องคำสอนนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลังยิ่งกว่าตำราเรียนเล่มหนาที่กล้าแบกมาทั้งชีวิตภาพความทรงจำค่อยๆจางหายไปแทนที่ด้วยภาพเงาสะท้อนบนกระจกใสของตึกระฟ้าใจกลางเมืองหลวงเจ้าสัวกล้าในชุดสูทราคาแพงนั่งอยู่บนเก้าอี้ผู้บริหารระดับสูงสายตาของเขาทอดมองไปยังกรอบรูปไม้เก่าๆบนโต๊ะทำงานภายในกรอบนั้นคือรูปถ่ายขาวดำของชายชราฟันหลอที่ยืนยิ้มแป้นคู่กับวัวลายด่างตัวหนึ่งมันคือสมบัติล้ำค่าชิ้นเดียวที่เตือนใจเขาเสมอว่าเขามาจากไหนเจ้าสัวกล้ายิ้มละไมเมื่อนึกย้อนกลับไปถึงหลักสูตรบริหารธุรกิจฉบับทุ่งนาที่เขาได้รับมาโดยไม่รู้ตัวเขาตระหนักได้ในวินาทีนี้เองว่าทุกอย่างที่ตาอิ่นคำพาทำล้วนมีความหมายแฝงเร้นที่ลึกซึ้งการที่ต้องคอยวิ่งหลบรถลงข้างทางสอนให้เขารู้จักจังหวะถอยและความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่เอาหน้าปะทะกับศัตรูโดยไม่จำเป็นการประดิษฐ์ของเล่นจากเศษไม้สอนให้เขามีความคิดสร้างสรรค์และรู้จักบริหารทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดมูลค่าสูงสุดการนั่งพนมมือฟังบทสวดมนต์ยาวเหยียดสอนให้เขามีสมาธิที่มั่นคงสามารถตัดสินใจได้อย่างเยือกเย็นท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจและการต้องตื่นมาเหยียบหลังให้ตาทุกคืนสอนให้เขารู้จักความกตัญญูและความอดทนอดกลั้นต่อความยากลำบากซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญที่ทำให้ลูกน้องรักและเคารพแม้วันนี้ตาอิ่นคำจะจากโลกนี้ไปนานแล้วและเขาก็ไม่ได้กลับไปเลี้ยงวัวอีกเลยแต่วิชาของตาอิ่นคำยังคงแทรกซึมอยู่ในทุกลมหายใจทุกการเซ็นสัญญาและทุกการตัดสินใจในธุรกิจ10,000 ล้านของเขา
มันคือมรดกทางปัญญาที่ไม่มีวันหมดมูลค่า เจ้าสัวกล้าสูดลมหายใจลึกก่อนจะกดปุ่มอินเตอร์คอมบนโต๊ะทำงานด้วยรอยยิ้มที่มุมปาก คุณเลขาครับ ช่วยยกเลิกนัดตีกอล์ฟเย็นนี้ให้ผมทีนะ ปลายสายถามกลับด้วยความสงสัย ท่านประธานจะไปไหนหรือคะ เจ้าสัวตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมด้วยความสุข ผมจะกลับบ้านนอกครับ จะไปกราบไหว้ท่าตาอินคำแล้วคืนนี้ผมจะไปนอนกลางมุ้งกินข้าวปิ่นโตเงียบๆที่เถียงนาสักคืน ผมคิดถึงครูใหญ่ของผมครับ บางครั้งโรงเรียนที่ดีที่สุดอาจไม่ใช่ตึกสูงใหญ่ แต่คือกระท่อมไม้ไผ่กับครูชราที่ชื่อว่าประสบการณ์ ความลำบากในวันนี้คือต้นทุนกำไรชีวิตในวันหน้า ขอบคุณที่รับฟังนิทานเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ